สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนหน้าร้อนไทยกับพลิกหลังกล่องกันแดดเนี่ยสองอย่างนี้ต้องมาคู่กันอยู่แล้วนะครับอาทิตย์ก่อนเนี่ยอิงรีวิวกันแดดหน้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้เนี่ยเรามาต่อกันที่กันแดดหมวดสำหรับตัวจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเราก็รีวิวกันไปหลายตัวมากเลยนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยก็ยังฮิตมากๆเลยในปีนี้ใครอยากดูรีวิวพวกนั้นเนี่ยสามารถไปกดได้ตรงนี้เลยนะครับแต่ปีนี้เองก็มีกันแดดออกมาอีกหลายตัวเช่นเดียวกันทางทีมงานได้ออกไปซื้อมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมารีวิวให้ฟังแบบตรงไปตรงมาไม่ได้รับสปอนเซอร์เลยเกณฑ์การรีวิวของเราในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูสารกันแดดกันมาดูมาตรฐาน ISO ของแต่ละตัวในการทดสอบค่า SPF ส่วนผสมและคำเคลมเนื้อสัมผัสนะครับและที่สำคัญมากๆเลยปีนี้เนี่ยอิงยกเครื่องวัดความมันผิวมาให้ด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวไหนเนี่ยทาแล้วมันเยิ้มตัวไหนทาแล้วซึมดีเบาสบายผิวถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูเลยดีกว่าถ้าคุณมาใหม่บนช่องนี้สวัสดีครับนี่อิงเองรีวิวทุกอย่างสกินแคร์และอาหารเสริมจากมุมมองส่วนผสมแบบไม่รับสปอนด้วยประสบการณ์การทำงานในวงการผลิตเครื่องสำอางมามากกว่า5ปีและทีมนักวิทยาศาสตร์เบื้องหลังที่มาช่วยให้คุณเนี่ยเลือกซื้อเลือกใช้ได้เก่งเหมือนคนในวงการผลิตถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยก่อนจะเข้าไปรีวิวสินค้าเนี่ยอยากจะพูดถึงประเด็นนี้ก่อนนะครับเท้าความมาจากคลิปรีวิวกันแดดเมื่ออาทิตย์ก่อนที่อิงใช้เพื่อนๆทุกคนฟังนะครับว่าอิงเพิ่งไปอบรมวิธีการทดสอบค่า SPF แบบใหม่มาตัว ISO 23675ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกำลังเป็นกระแสมากๆเลยนะครับทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็มีคำถามขึ้นมาเพิ่มเติมหรือบางคนก็มีประเด็นที่เอะใจอยู่เช่นตกลงการทดสอบ ISO ใหม่นี้เนี่ยน่าเชื่อถือกว่าแบบ in vivo หรือไม่ทดสอบ ISO ใหม่ผ่านแต่ in vivo ไม่ผ่านแปลว่าควรเชื่อถือได้ไหมพูดง่ายๆคืออะไรน่าเชื่อถือกว่ากันเพราะฉะนั้นวิดีโอวันนี้ถือว่าเกี่ยวกับกันแดดนะครับอิงขอใช้โอกาสเนี้ยอธิบาย ISO ใหม่นี้เพิ่มเติมแล้วก็ตอบ Q&A ที่หลายๆคนสงสัยเลยละกันตอนนี้เนี่ยการทดสอบค่ากันแดดมีทั้งหมด5วิธีด้วยกันมีการทดสอบ SPF แบบ in vitro ที่ไม่มีมาตรฐาน ISO ซึ่งอันนี้ก็คืออันที่อย.ประเทศไทยรับมาโดยตลอดเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยหลักพันนะครับทำให้แบรนด์ SME เนี่ยสามารถที่จะทำได้แบบง่ายๆแต่ก็เป็นตัวที่มีประเด็นดราม่ามาหลายปีที่ผ่านมานะครับเพราะมันก็คือการบีบกันแดดใส่แผ่นเอานิ้วถูๆๆๆแล้วก็ยัดเข้าเครื่องเพื่อถ่ายรูปแล้วก็วัดค่า SPF เท่านั้นค่าเนี่ยก็อาจจะสวิงได้ขึ้นอยู่กับแรงนิ้วของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันต่อมาก็จะมีการวัดค่า SPF แบบ in vivo หรือว่าทำบนผิวมนุษย์จริงอันนี้เนี่ยได้มาตรฐาน ISO 24444ซึ่งอันนี้เนี่ยเด็กและห้องทุกคนน่าจะคุ้นชินกันแล้วนะครับปีที่ผ่านมามีการวัด SPF ที่ได้มาตรฐาน ISO ครั้งแรกชื่อว่า23675เป็นการทดสอบในจานเหมือนกันนั่นแหละแต่ครั้งนี้เนี่ยก็คือใช้นิ้วหุ่นยนต์ที่เขาจะเกลี่ยเท่ากันทุกครั้งมีการวัดค่าก่อนและหลังฉายแสง UV ประมาณ 2-3 ชั่วโมงซึ่งจะสามารถจำลองการใช้กันแดดในชีวิตจริงได้มากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการวัดค่า PA หรือว่าค่า UVA เนาะก็จะมีทั้ง in vitro ที่ได้ ISO 24443แล้วก็ in vivo บนผิวมนุษย์จริงที่ได้ ISO 24442แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะโฟกัสกันแค่การทดสอบ SPF เท่านั้นนะครับเพราะว่าอันนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่ตกลง in vitro ISO 23675หรือ in vivo SPF 24444อันไหนน่าเชื่อถือกว่ากันช่วงนี้ก็มีอินฟลูหลายท่านที่พาดหัวข่าวแรงๆว่ากันแดดส่วนใหญ่ตอนนี้สอบตกในแง่ของ ISO SPF ตัวใหม่สร้างความแตกตื่นกันมากๆเลยนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่า ISO 2ตัวนี้มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันสำหรับเองนะ in vivo ที่ทำบนผิวมนุษย์จริงก็ยังคงเป็นมาตรฐานที่ไม่มีอะไรทดแทนได้เพราะว่าเราเอาคนจริงๆมาเผานะครับเพื่อดูว่ากันแดดมีประสิทธิภาพดีแค่ไหน in vitro ISO ใหม่เนี่ยทำบนจานข้อดีก็คือได้ความเสถียรมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาใช้นิ้วที่เป็นหุ่นยนต์ค่าที่ได้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างคงที่เลยนะครับไม่ว่าจะทดสอบกี่ครั้งหรือว่าจะทดสอบที่ lab ไหนของโลกมันก็จะไม่สวิงเหมือนแต่ก่อนนะครับที่บางทีเนี่ย SPF 600บางที SPF 50เราเรียกว่าค่านี้เนี่ยมัน reproducible มากขึ้นหรือว่าทำซ้ำแล้วซ้ำอีกก็จะได้ค่าเท่าๆกันแต่ฟังดีๆนะครับอันนี้คือขอแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเองแบบสดๆร้อนๆเลยกันแดดสูตรหนึ่งที่พัฒนาอยู่ผ่าน in vivo ที่ยุโรปแต่มา fail in vitro ISO ใหม่ที่ประเทศไทยส่วนกันแดดอีกสูตรหนึ่งผ่าน in vitro ISO ใหม่ที่ประเทศไทยแต่ไป fail in vivo ที่ยุโรป2โปรเจกต์นี้เสียเงินไปประมาณ2ล้านบาทนะครับสุดท้ายเนี่ยอิงเลยมองว่าการทำทั้ง2วิธีนี้แล้วก็อ่านผลควบคู่กันเนี่ยดีที่สุดเพราะยังไม่มีอันไหนทดแทนกันและกันได้แบบจริงๆในฝั่งอย.บ้านเราเองเนี่ยก็ยังไม่ได้บังคับใช้ in vitro ISO ใหม่ตัวนี้เหมือนกันเป็นแค่ optional เฉยๆนะครับและเท่าที่เข้าใจเนี่ยเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาเขาก็ยังไม่ได้รับ ISO ใหม่ตัวนี้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นต้องหยุดเบลมกันแดดที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าทำไมถึงยังไม่ผ่าน ISO ใหม่โดยเฉพาะถ้าเกิดเขามี in vivo อยู่แล้วเพราะจริงๆว่าเขาก็ทำเต็มหน้าที่แล้วนะตอนนั้นก่อนที่จะมี ISO ใหม่ตัวนี้ขึ้นมาเวลาผ่านไปวิทยาศาสตร์พัฒนาขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผู้ประกอบการเองก็มีทางเลือกในการทดสอบที่มากขึ้นแต่เราควรมองไปข้างหน้านะครับไม่ใช่หันมาจับผิดหรือว่าหันมาล่ามแม่มดตราหน้ากัน
กันว่าอันไหนน่าเชื่อถืออันไหนไม่น่าเชื่อถือเอาดีๆตอนนี้มีกันแดดแค่ประมาณ10ตัวเองมั้งที่เขาออกใหม่พอดีแล้วก็เผอิญตรงกับรอบทดสอบ ISO ใหม่พอดีไม่ใช่ว่าตัวก่อนหน้านี้มันไม่น่าเชื่อถือแต่บางแบรนด์แค่ยังไม่ได้ทำหรือไม่ได้เห็นความจำเป็นที่จะต้องทำด้วยซ้ำเพราะ In Vivo ก็ถือว่าน่าเชื่อถือเหมือนกันยุโรปอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่นก็ยอมรับมาตรฐานนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแตกตื่นอย่าเพิ่งรีบดราม่าเชื่อว่าเดี๋ยวแบรนด์ต่างๆก็จะค่อยๆปรับตัวกันแหละปีนี้ให้เวลาพวกเขาหน่อยนะครับเงินทุนแต่ละคนก็ไม่ได้เท่ากันนะบ่นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องรีวิวกันแดดกันเลยละกันไม่รู้วิดีโอนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้ว กันแดดตัวแรกนะครับก็คือ Cathy Doll Aqua Sun PDRN Glow Body Serum ราคาแค่99 บาทสำหรับ50 ml ทุกคนไซส์ใหญ่140 ml เนี่ยราคาประมาณ180 บาทเท่านั้นนะครับน่าจะเป็นบริษัทที่สั่งในปริมาณเยอะมากๆเลยนะครับก็เลยสามารถได้ราคาที่ถูกมากมาเริ่มจากสารกันแดดของเขาก่อนตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดแบบไฮบริดนะครับมีทั้งฟิลเตอร์ที่เป็นเคมีคอลรุ่นใหม่แล้วก็ตัวมิเนอรัลนะครับตัวเคมีคอลเนี่ยเขาจะใช้ Neo Heliopan E 1000นะครับตัวนี้เนี่ยใหม่มากๆเลยไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนตัวนี้จะสามารถกัน UVB แล้วก็ UVA2 มี DHHB แล้วก็ BEMT ที่เป็นรุ่นใหม่ด้วยในส่วนของ Mineral เขาก็จะใช้ทั้งไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็ซิงค์ออกไซด์เลยทางแบรนด์เคลมว่าตัวนี้เนี่ยผ่านการทดสอบ SPF แบบ In Vivo มาเรียบร้อย ISO 24444นะครับซึ่งก็ถือว่าหายากมากๆเลยนะในกันแดดประเภทตัวเพราะกันแดดตัวนี้ทุกคนจะแข่งตัดราคากันเยอะมากทำให้หลายๆแบรนด์เนี่ยไม่ได้มีต้นทุนที่จะไปทำ In Vivo กันส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ In Vitro แบบไม่มี ISO กันนะครับแต่แค่ที่ดาวแบรนด์ใหญ่ถือว่าทำได้อยู่แล้วส่วนการทดสอบค่า UVA หรือว่าค่า PA ที่ทางแบรนด์เคลมว่าบวก4ตัวเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้แจ้งนะครับว่าเป็นการทดสอบแบบ In Vivo หรือว่า In Vitro ส่วนผสมฮีโร่ที่ตัวนี้เขาไฮไลท์ก็คือ PDRN Polydeoxyribonucleotide นะครับช่วงนี้ได้ยินชื่อนี้บ่อยมากนะครับกำลังเป็นส่วนผสมที่เป็นกระแสมากๆมันคืออะไรกันแน่เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังแบบม้วนเดียวจบเลยสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นคนปลาพืชต้นไม้ต่างๆทุกอย่างเนี่ยสร้างขึ้นมาด้วย DNA 4 ตัว A T C แล้วก็ G 4 ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับเลโก้4ชิ้นละกันนะครับสามารถที่จะเรียงกันแบบไหนก็ได้เรียงกันแบบนึงก็กลายเป็นมนุษย์เรียงอีกแบบนึงก็กลายเป็นปลาเรียงอีกแบบนึงก็กลายเป็นต้นไม้ปัญหาคือเลโก้หรือว่า DNA พวกนี้เนี่ยมักจะโดนทำลายไปเรื่อยๆนะครับเวลาที่เราแก่ลงหรือว่าเวลาที่เราเจอฝุ่นมลภาวะแสง UV ต่างๆทำให้ร่างกายเราเนี่ยเสื่อมสภาพหรือว่าเกิดการเอจจิ้งนะครับนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยคิดค้นตัว PDRN ขึ้นมาคือการเอา DNA สกัดจากปลาแซลมอนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆๆนะครับแล้วก็เอามาฉีดเข้าผิวเหมือนกับเอากล่องเลโก้ที่มีชิ้นส่วนเลโก้หลายๆชิ้นเนี่ยมาให้ร่างกายของเราให้เขาเนี่ยหยิบไปใช้แล้วก็ไปซ่อมแซม DNA ของตัวเองได้แบบฉีดเนี่ยจะมีมานานแล้วนะครับที่หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อกันว่า Rejuvan ตัวนั้นก็มีวิจัยอยู่นะครับว่าสามารถทำให้ผิวเนี่ยกระตุ้นคอลลาเจนได้ซ่อมแซมชั้นผิวแล้วก็ทำให้ผิวอิ่มฟูแบบทาเนี่ยปีนี้กำลังคิดมากก็มีวิจัยสนับสนุนอยู่บ้างนะครับตัวเขาจะมีโมเลกุลใหญ่นะครับจะไม่สามารถซึมเข้าผิวเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนแบบนั้นได้นะแต่เขาก็มีวิจัยอยู่บ้างนะครับว่าอย่างแรกเนี่ยสามารถช่วยลดอาการอักเสบของผิวได้อย่างที่2ที่ได้คือความชุ่มชื้นของผิวที่เพิ่มมากขึ้นแต่ก็ต้องมาดูที่ปริมาณหรือว่าโดสที่ใส่ด้วยนะครับปกติหน่วยของตัวนี้เราจะวัดเป็น ppm parts per million นะครับตั้งแต่ 5,000 จนถึงหลักหมื่นเลยแต่ในนี้เขาไม่ได้เคลมมานะครับว่าใส่มาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกันดีกว่าเป็นเนื้อโลชั่นกึ่งเจลสีขาวทึบนะครับเวลาเกลี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกตัวเป็นน้ำเลยจริงๆเบสเนี่ยน่าจะเหมือนกับตัวกันแดด Cathy Doll สูตรก่อนหน้านี้เลยนะครับหลายๆคนอาจจะจำได้จากรีวิวกันก่อนของอิงเป็นเนื้อที่ส่วนตัวอิงชอบมากเลยนะเพราะว่ามันทาง่ายมากให้ความรู้สึกเย็นๆบนผิวนิดนึงด้วยนะครับมีกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆนะครับไม่ได้แรงจนฉุนจมูกอันนี้คือซึมเร็วมากนะครับแล้วก็ผิวเนี่ยออกไปทางแมตต์เลยตัวนี้ขอให้เนื้อสัมผัส A ลบเด็กหน้าห้องทุกคนจำได้ไหมว่ากันแดดสำหรับตัวเนี่ยต้องทากี่ข้อนิ้วหรือว่ากี่ช้อนชาสำหรับทั้งตัวสำหรับหน้าเราต้องทา1/4 ช้อนชาหรือว่าประมาณ2ข้อนิ้วใช่ไหมสำหรับทั้งตัวเราเนี่ยต้องทา80ข้อนิ้วนะครับคิดง่ายๆประมาณ30 ml ต่อครั้งอันนี้ก็คือปริมาณที่ถูกต้องถึงจะได้ค่า SPF แล้วก็ค่า PA ที่ทางแบรนด์เคลมไว้หน้าหลอดนะครับอันนี้50 ml นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ได้ประมาณ1ครั้งครึ่ง ถ้าใช้จริงๆเนี่ยอาจจะหมดเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาใช้เครื่องซีโบมิเตอร์วัดค่าความมันของผิวกันนะครับขอย้ำว่าอันนี้ไม่ใช่งานวิจัยทางคลินิกแบบเต็มรูปแบบแต่เป็นการทดลองเองเพื่อพยายามเปรียบเทียบให้เห็นถึงค่าความมันของผิวในเวที่แฟร์ที่สุดผลลัพธ์อาจจะไม่ได้สะท้อนการใช้ในชีวิตจริงแบบ 100% แต่น่าจะช่วยให้ใครหลายๆคนพอเห็นแนวโน้มนะครับว่ากันแดดตัวไหนเหมาะกับผิวแห้งตัวไหนเหมาะกับผิวมันมากกว่าค่า0 ถึง 100เนี่ยแปลว่าผิวอยู่ในเกณฑ์แห้ง100 ถึง 180เนี่ยถือว่าผิวปกติแล้วก็มากกว่า180เนี่ยถือว่าผิวอยู่ในเกณฑ์มันตัวนี้นะครับหลังจากที่ทา5นาทีระดับความมันของผิวเนี่ยอยู่ที่22และหลังจาก30นาทีเนี่ยตกลงมาอยู่แค่12เท่านั้นเองนะครับคือเรียกว่าแห้งแบบแมตต์สุดๆหรือใครที่ไม่ชอบกันแดดตัวที่เหนอะผิวเลยเนี่ยขนาดเองเพิ่งทาเมื่อกี้ให้ดูใช่ไหมตอนนี้ก็คือแห้งสนิทเลยนะคะก็เลยคิดว่าเหมาะกับคนที่มีผิวมัน Japs Bright Booster Water Resistant UV Body Cream SPF 50 PA บวก3ตัวอันนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์เขาน่าจะเป็นเหมือนโลชั่นที่ผสมครีมกันแดดนิดนึงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเป็นครีมกันแดดที่ทาแล้วไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือว่าไปออกแดดแบบจัดๆนะครับเพราะในตัวนี้เนี่ยใช้ฟิลเตอร์กันแดดแค่3ตัวเท่านั้นนะครับมีเคมีคอลรุ่นเก่า2ตัว
ก็คือ octinoxate กับ octochlorine แล้วก็ mineral ตัวเดียวนะครับตัว titanium dioxide ทางแบรนด์ไม่ได้เคลมนะครับว่าเป็นการทดสอบ SPF กับ PA แบบไหนขอ assume ว่าเป็นการทดสอบ in vitro ไม่มี ISO นะครับแต่ถ้าอยากชัวร์ทักไปถามทางแบรนด์ดีกว่าแต่เข้าใจได้นะครับเพราะตัวนี้ราคาเขาแบบน่ารักมากทุกคนน้องในทีมบอกว่าซื้อมาในราคา299 บาทได้450 ml แล้วเป็น1แถม1ก็คือได้มา2ขวดใหญ่เลยเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงส่วนผสมหรือว่าฟิลเตอร์กันแดดต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบหวือหวามากมีไนซินามายด์เป็นส่วนผสมที่6ของ ingredient list นะครับถ้าใส่มาในปริมาณ 2% ขึ้นไปก็จะได้เรื่องของผิวกระจ่างใสมากขึ้นน่าจะเป็นส่วนผสมที่ทางแบรนด์เขาใช้เคลมเรื่องผิวกระจ่างใสบนหน้าแพคเกจจิ้งนะครับมีน้ำหอมกลิ่นแบบแรงมากนะครับตัวนี้เป็นกลิ่นเชอร์รี่แบบชัดเจนสุดๆจริงๆคือคนใช้เป็นน้ำหอมไปเลยนะครับถ้าเกิดใครฉีดน้ำหอมเพิ่มกับตัวนี้เนี่ยอาจจะแบบเวียนหัวนิดนึงเนื้อก็จะมีความเป็นโลชั่นแบบคลาสสิกเลยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเขาจะมีความโทนอัพเยอะอยู่นะเป็นความขาวที่น่าจะมาจากส่วนผสมที่3นะครับตัวไทเทเนียมไดออกไซด์นอกจากเป็นฟิลเตอร์กันแดดแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแร่ที่เป็นหินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความขาวในตัวอยู่แล้วเหมาะกับใครที่อยากจะปรับโทนสีผิวแบบชั่วคราวนะครับแต่ตัวนี้ที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือเนื้อเนี่ยมันจะมีความขุ่นนิดนึงนะครับตาถูๆบนเสื้อผ้าของเราเนี่ยอาจจะมีความแบบเป็นเม็ดขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ขอให้เนื้อสัมผัส B ก็เลยคิดว่าเหมาะกับคนที่มีผิวมันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูค่าความมันของเขากันต่อนะครับหลังจากที่ทา5นาทีเนี่ยค่าความมันอยู่ที่42ซึ่งก็ถือว่าแมทเลยนะและหลังจาก30นาทีเนี่ยตกลงมาอยู่ที่33นะครับอีคิดว่าตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ที่เป็นแร่เนี่ยเขาน่าจะดูดซับความมันได้ดีมากต่อไปมาดูลอนช์ตัวนี้กันดีกว่านะครับเป็นตัวที่สร้างความฮือฮามากๆเลยในวงการส่วนผสมในช่วงนี้นั่นก็คือตัว CeraVe Invisible Hydrating Sunscreen SPF 50+ PA 4+ ราคา590 บาทสำหรับ75 ml เมื่ออาทิตย์ก่อนอิงเพิ่งรีวิวสูตรหน้าของเขาไปนะครับสามารถไปดูได้เขาออกมา3ตัวนะครับจะมีสูตรหน้าที่เป็นสำหรับผิวแห้งผิวมันแล้วก็ตัวนี้ที่สำหรับ Face and Body ก็คือทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยด้วยความที่ราคาของเขาเนี่ยแค่590แต่ว่าได้มาตั้ง75 ml นะครับอิงว่าตัวฟิลเตอร์กันแดดของเขาเนี่ยก็เลยไม่ได้จัดเต็มเหมือนกับ La Roche-Posay หรือว่ากันแดดสำหรับหน้าที่ปริมาณน้อยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันแดดแบบเคมีคอลล้วนนะครับจะมีฟิลเตอร์รุ่นเก่าอยู่2ตัวนั่นก็คือ Octazolate แล้วก็ Avobenzone แล้วก็รุ่นใหม่3ตัวนะครับ EHT BEMT แล้วก็ Mexoryl XL ซึ่ง Mexoryl XL ตัวนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นตัวจากเครือ L'Oreal แบรนด์แม่ของ CeraVe นั่นเองที่คอนเซิร์นเนี่ยจะมีแค่ตัว Avobenzone นะครับที่อาจจะทำให้เสื้อเหลืองได้ตัวนี้ก็คือมีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับเวลาทาแล้วขอบเสื้อจะมีความเหลืองนิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้ทดลองเองนะถ้าเกิดใครได้ลองใช้แล้วมาฟีดแบ็กได้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างด้วยความที่เป็น CeraVe เนี่ยเขาก็ทดสอบแบบ in vivo ทั้ง SPF ISO 24444แล้วก็ in vivo UVA ตัว ISO 24442เรียบร้อยแต่ in vitro SPF ISO ใหม่ตัว23675เนี่ยตัวนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาทดสอบหรือยังส่วนผสมก็เรียบง่ายตามสไตล์ CeraVe เลยนะครับไม่มีน้ำหอมแล้วก็ชูส่วนผสมของ Ceramide ที่ encap ในเทคโนโลยี MBE ของเขาสามารถช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีจุดนี้เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อได้ด้วยนะครับเหมาะสำหรับใครที่ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์คลิปนี้น่าจะลงหลังสงกรานต์แล้วแหละ ตัดไม่ทันนะครับ จริงๆเนื้อเขาเนี่ยคล้ายกับ La Roche-Posay รุ่น UV Moon นะครับแล้วก็คล้ายกับ L'Oreal ด้วยจะเป็นเนื้อเหลวๆกึ่งเซรั่มนิดนึงนะครับเวลาเกลี่ยก็แตกตัวดีมากๆซึมดีแล้วก็ไม่มีความขาววอกเลยนะครับเพราะว่าเขาจะใช้ฟิลเตอร์แค่แบบเคมีคอลล้วนเท่านั้นตัวนี้ขอให้เนื้อสัมผัส B บวกคือเขาไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นแบบเคมีตัว Avobenzone ที่ชัดมากเป็นกลิ่นเหมือนกันแดดที่เราโดนคุณแม่ฝืนให้ทาตอนสมัยวัยเด็กก่อนจะออกไปว่ายน้ำมีความแบบ Banana Boat ยุค 90 นิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวเองไม่มายนะเป็นกลิ่นที่ทำให้นึกย้อนถึงวันวานนะครับค่าความมันหลังจาก5นาทีเนี่ยอยู่ที่99นะครับอยู่ขอบเขตระหว่างปกติกับแห้งหลังจาก30นาทีเนี่ยลงมาอยู่ที่81นะครับส่วนตัวเองคิดว่าเป็นค่าที่โอเคมากๆเลยนะไม่ได้แห้งจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้มันจนเกินไปนะครับน่าจะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวอย่างที่ทางแบรนด์เขาเคลมเลยแล้วก็น่าจะทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวจริงๆนะเหมาะสำหรับใครที่งบจำกัดต้องการตัวเดียวจบเลยสามารถพกแค่อันเดียวทาได้ทั้งตัวเลยทาได้ทั้งครอบครัวนะครับคุณแม่คุณลูกคุณพ่อคุณปู่คุณย่าคุณอาเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะสำหรับซัมเมอร์นี้ตัวนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับทั้งคนที่มีผิวมันกับผิวแห้งเลยนะครับสามารถทาได้หมดเลยต่อไปมาดูของ Cancer Council กันนะครับช่วงนี้กำลังขายดีเลยสูตร Everyday Value Sunscreen SPF 50+ Broad Spectrum ราคา470 บาทสำหรับตั้ง110 ml เลยนะครับ TGA หรือว่า อย.ของประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ค่า PA เหมือนกับฝั่งเอเชียบ้านเราเขาจะใช้ระบบ Broad Spectrum แทนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้วัดค่าการกัน UVA ด้วยตัว In Vivo UVA ISO 24442เหมือนกับที่ฝั่งเอเชีย ISO นี้เนี่ยถึงจะได้ค่า PA มานะครับแต่ออสเตรเลียเนี่ยเขาจะใช้ In Vitro UVA ISO 24443ซึ่ง ISO นี้เนี่ยมันจะแค่บอกว่ากันแดดตัวนี้สามารถกัน UVA ได้ไหมเท่านั้นเองนะครับแต่ด้วยมาตรฐานนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยนะครับคือถ้าเขาเขียนว่า Broad Spectrum ในกันแดดที่ SPF 50นะมันก็จะอยู่ในระดับประมาณ PA บวก 3-4 ตัวนั่นแหละส่วนตัวเนี่ยอิงเลยแอบชอบระบบของบ้านเรามากกว่านิดนึงเพราะว่ามันจะบอกได้ละเอียดกว่าแบบเป็นขั้นๆเลยนะครับว่าบวก1ตัว2ตัว3ตัวหรือว่า4ตัวส่วนออสเตรเลียเนี่ย Broad Spectrum จะแค่บอกว่าผ่านเกณฑ์การป้องกัน UVA ไหมตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดเคมีคอลล้วนนะครับจะมีฟิลเตอร์แค่3ตัวแล้วก็เป็น
รุ่นเก่าหมดเลยนะครับมี octocurline 8% homosalate 6% แล้วก็ avobenzone อีก 3% ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเก่านะครับเอาจริงๆนะอิงว่า Cancer Council เนี่ยเขาได้ความเป็นออสเตรเลียได้แบรนดิ้งที่มาจากประเทศที่มีชื่อเสียงในแง่ของการกันแดดเพราะว่าประชากรเขาเป็นมะเร็งผิวหนังเยอะนะครับอย.บ้านเขาก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องการกันแดดมากกลายเป็น reputation ที่ global ว่ากันแดดออสเตรเลียต้องคุณภาพสูงแต่พออิงเริ่มมาดูพวกสูตรกันแดดจากออสเตรเลียมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยใช่มีบางตัวที่ดีมากแต่ก็มีหลายตัวมากๆเลยนะครับที่ก็เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างล้าสมัยเหมือนกันนะแต่ใดๆก็ตามราคาเนี่ยเข้าถึงง่ายแล้วกฎหมายเขาก็บังคับด้วยนะครับว่าทุกตัวเนี่ยต้องผ่าน in vivo SPF ISO 24444สูตรนี้เนี่ยเขาไม่ได้เคลมอะไรเยอะนะครับแต่ว่าที่ชอบมากๆเลยเนี่ยคือเขาบอกว่า every purchase goes towards cancer research and services ทุกๆหลอดที่คุณซื้อไปเนี่ยทางแบรนด์เขาจะแบ่งเงินบางส่วนไปเพื่อการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งผิวหนังนะครับเป็นเนื้อโลชั่นทึบที่มีความเหลวนะครับเวลาเกลี่ยเนี่ยถือว่าง่ายมากๆเลยตัวนี้ขอให้เนื้อสัมผัสดีกลิ่นกันแดดชัดเจนมากๆเลยนะครับน่าจะมาจากส่วนผสมฟิลเตอร์กันแดดที่เป็นเจเนอเรชันเก่าเป็นกลิ่นย้อนวานๆอีกแล้วนะครับเขาบอกว่ากันน้ำได้4ชั่วโมงเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอิงว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งของกันแดดออสเตรเลียเพราะว่าวิธีการทดสอบค่าการกันน้ำของเขาโหดที่สุดในโลกเลยนะครับต้องเอาคนทาแล้วก็ไปแช่ในอ่างจากุซี่ทั้งวันเลยนะครับแล้วเกณฑ์ที่สอบผ่านกับสอบตกเนี่ยคือโหดมากก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่ไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับแต่เนื้อก็มีความขุยอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ avobenzone 3% เนี่ยอาจจะทำให้เสื้อเหลืองได้อันนี้ส่วนตัวก็ยังไม่ได้ลองใช้นะครับแต่ว่าถ้าใครได้ลองแล้วก็มาฟีดแบ็กให้ฟังกันได้ค่าความมันหลังจากทา5นาทีเนี่ยอยู่ที่100นะครับแล้วก็หลังจาก30นาทีเนี่ยอยู่ที่91ความมันก็จะไล่เลี่ยกับตัว CeraVe ตัวเมื่อกี้เลยนะครับอิงว่าน่าจะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยตัวต่อไปนะครับเป็นแบรนด์ไทย New Formula Ultra Light Water Sun Serum Real SPF 50 PA บวก4ตัวราคา329 บาทสำหรับ150 ml เป็นกันแดดไฮบริดนะครับจะใช้ฟิลเตอร์มิเนอรัลตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ฟิลเตอร์เคมีคอลรุ่นเก่า3ตัวได้แก่ octocurline octazolate แล้วก็ avobenzone แล้วก็รุ่นใหม่2ตัวนะครับตัว BEMT แล้วก็ MBBT บนแพคเกจิ้งแล้วก็หน้าร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เคลมเรื่อง in vivo testing นะครับขอเดาว่ายังเป็นการทดสอบ SPF แบบ in vitro ไม่มี ISO อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดให้ชัวร์แนะนำให้ถามทางแบรนด์ดีกว่าสูตรนี้เนี่ยเขาบอกว่าทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะครับไม่มีน้ำหอมแล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายจริงๆนี่ก็ชอบนะที่ปีนี้เห็นหลายๆแบรนด์เนี่ยทำสิ่งนี้กันมากขึ้นนะครับก็คือทำกันแดดไซส์ใหญ่ไปเลยที่เขาบอกว่าทาได้ทั้งตัวไม่ได้ใส่ส่วนผสมอะไรที่มีโอกาสระคายเคืองสูงอิงว่าวิธีนี้ทำให้คนไทยหลายๆคนสามารถที่จะเข้าถึงกันแดดที่ราคาย่อมเยาได้ปกป้องตัวเองจากแสงแดดได้ดีขึ้นนะครับในแง่ของการตลาดเนี่ยตัวนี้เขาไม่ได้เคลมส่วนผสมอะไรเยอะนะมีซิลิก้านะครับที่เขาบอกว่าสามารถช่วยควบคุมความมันได้มีเซรามายเสริมเกราะป้องกันผิวมีไฮยา2ขนาดโมเลกุลช่วยเติมน้ำให้ผิวสารสกัดจากโอ๊ตแคโมไมล์รากชะเอมเทศแล้วก็ชาเขียวนะครับที่ช่วยปลอบประโลมผิวได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาสามารถที่จะใส่มาในปริมาณที่ถึงโดสที่เห็นผลได้หรือไม่เพราะว่าราคาเนี่ยแค่329 บาทสำหรับตั้ง150 ml นะครับส่วนตัวเนี่ยอิงจะหวังผลเรื่องการกันแดดมากกว่านะครับก็เป็นเนื้อโลชั่นกึ่งครีมนะครับที่เกลี่ยง่ายเนื้อแบบนี้คือคลาสสิกมากๆเลยนะครับเนื้อก็ซึมโอเคนะครับไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าไม่มีความขาววอกนะครับเพราะว่าเขาจะใช้เป็นฟิลเตอร์เคมีคอลเป็นหลักตัวนี้ขอให้เนื้อสัมผัสดีด้วยความที่เขาไม่ได้ใส่น้ำหอมมาเลยเนี่ยมันจะมีกลิ่นเคมีนิดนึงที่เตะจมูกตอนเริ่มทาแต่หลังจากนั้นมันก็จะระเหยหายไปเลยนะครับเหมาะกับคนที่แพ้น้ำหอมหรือว่าคนที่อยากจะฉีดน้ำหอมตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากให้กลิ่นน้ำหอมจากกันแดดตัวเนี่ยมันไปกระทบหรือว่าอินเตอร์เฟียร์กับสิ่งนั้นค่าความมันของผิวหลังจาก5นาทีอยู่ที่72แล้วก็หลังจาก30นาทีเนี่ยลงมาอยู่ที่47นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกันแดดที่ออกไปทางคุมมันเหมือนกันเหมาะกับคนที่มีผิวมันนะครับแต่ว่าอิงว่าสำหรับตัวเนี่ยคนผิวแห้งก็น่าจะทาได้อยู่ไม่ได้เหนอะตัวจนเกินไปนะครับต่อไปมาดูฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างละกันนะครับตัว Biore Aqua Rich Body Tone Up Serum Peach Pearly SPF 50 plus PA บวก4ตัวจริงๆอิงเคยรีวิวกันแดดตัวจากไลน์นี้ไปทุกตัวแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแต่ใครอยากดูรีวิวตัวเก่าๆเนี่ยสามารถกดได้ในวิดีโอเก่าๆได้เลยนะครับเป็นกันแดดประเภทไฮบริดเหมือนกันนะครับจะมีฟิลเตอร์เคมีคอลเก่าตัวหนึ่งชื่อว่า Octinoxate เคมีคอลรุ่นใหม่นะครับ3ตัวเป็น BEMT EHT แล้วก็ DHHB แล้วก็ฟิลเตอร์มิเนอรัลตัวไทเทเนียมไดออกไซด์แต่ว่าเป็นขนาดนาโนที่เขาบอกว่าไม่ได้ทำให้ผิวขาววอกแน่นอนว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาทดสอบ in vivo ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง SPF ISO 24444แล้วก็ in vivo UVA ISO 24442แต่ in vitro SPF ISO 23675ตัวใหม่เนี่ยคิดว่ายังไม่ได้ทดสอบนะเพราะว่าอย.ญี่ปุ่นเขายังไม่ได้รับตัวนี้นะครับจุดเด่นของตัวนี้เลยเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็น color correcting technology หรือว่าตัวที่ช่วยปรับโทนสีผิวได้พูดง่ายๆคือทำให้ bright ขึ้นแบบไม่โป๊ะนะครับจะมี2สูตรนะสูตรนี้จะเป็นสูตร peach pearly นะครับซึ่งเขาบอกว่าเหมาะกับผิวขาวเหลืองถึงผิว2สีแล้วก็จะมีสูตรอีกอันนึงที่จะออกเป็นสีม่วงนิดนึงนะครับซึ่งอันนั้นรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วสูตรนั้นเนี่ยชื่อว่า lilac luster นะครับเขาบอกว่าจะเหมาะกับผิวขาวถึงผิวขาวเหลืองอันนี้ก็เลือกให้เหมาะกับ undertone ตัวเองได้นะครับจริงๆเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีนะเพราะว่ารู้สึกว่าบางทีเวลาเราพูดถึงกันแดดตัวที่โทนอัพนะมันก็จะมีแค่ไทเทเนียมไดออกไซด์หรือว่าซิงค์ออกไซด์เลยเป็นสีขาวที่เข้าไปแบบปุ้มนะครับช่วงนี้เทรนด์พอกผิวกำลังมานึกสภาพขาววอกแบบนั้นมันก็อาจจะมี
ความลอยความบ้วนความแบบเทานิดนึงเดี๋ยวมาโชว์เนื้อให้ดูเลยนะครับเนี่ยมันก็จะโทนอัพแบบกลืนไปกับสีผิวของเรามากขึ้นนะครับเป็นการพอกผิวปรับโทนผิวทิ้งว่าดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของ Biore นะคือน้ำหอมแรงมากทุกคนแรงแบบแบรนด์ขายน้ำหอมจริงๆเนี่ยยังเขินยังอายนะครับแต่ข้อดีของ Aquarich เนี่ยคือลายเนี้ยอิงว่าเป็นเนื้อที่ซึมเร็วมากนะครับจากที่ลองมาทั้งหมดวันนี้เนี่ยอิงว่าตัวเนี้ยเบาสบายผิวที่สุดนะครับแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคลิปจากปีที่แล้วเนี่ยอิงทดสอบบนเสื้อขาวนะครับตัวสูตรที่เป็นอีกสีหนึ่งของลายนี้นะครับก็คือทำเสื้อพังไปเลยสีติดทนแบบซักไม่ออกนะครับเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังถ้าเกิดใช้โทนอัพที่มีสีรองพื้นผสมแบบนี้นะครับตัวนี้ขอให้เนื้อสัมผัส A ค่าความมันหลังจาก5นาทีเนี่ยอยู่ที่29นะครับแล้วก็หลังจาก30นาทีเนี่ยลงมาอยู่ที่19ก็ถือว่าเป็นกันแดดที่คุมมันได้ดีมากเหมาะกับคนผิวมันนะครับแต่ว่าคนผิวแห้งเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่และนี่ก็คือตารางสรุปคะแนนทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะครับสามารถนำไปช่วยในการตัดสินใจเลือกซื้อซัมเมอร์นี้ได้เลยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนมีกันแดดตัวไหนอยากจะให้อิงรีวิวเพิ่มเติมอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับและถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยขอบคุณที่ให้อิงนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเพื่อนทุกคนนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย